30 มิถุนายน 1908 เวลา 7 โมงเช้าเศษในไซบีเรียกลาง ชาวบ้านในหมู่บ้านวานาวารากำลังทำกิจวัตรยามเช้า ชายคนหนึ่งชื่อเซมโยนอฟนั่งอยู่บนขั้นบันไดหน้าบ้าน หันหน้าไปทางทิศเหนือ แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปในเสี้ยววินาที เขาเขียนบันทึกไว้ว่า ท้องฟ้าทางทิศเหนือแยกออกเป็น2 ซีก และเพลิงขนาดมหึมาปรากฏขึ้น ลุกลามไปทั่วฟ้าครึ่งหนึ่ง ความร้อนรุนแรงมากจนเขารู้สึกเหมือนเสื้อกำลังจะลุกไหม้ เขาพยายามดึงเสื้อออก แต่แรงระเบิดพัดเขาปลิวออกจากขั้นบันได หมดสติไป เซมโยนอฟอยู่ห่างจากจุดระเบิด 65 กิโลเมตร ลองจินตนาการดูว่า ถ้าอยู่ที่จุดระเบิดจริงๆ มันจะรุนแรงขนาดไหน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Unknown Files วันนี้เราจะย้อนกลับไปในเช้าวันนั้น เพื่อไขปริศนาที่ยังไม่มีคำตอบสมบูรณ์แม้ผ่านมา117 ปีแล้ว อะไรกันแน่ที่ทำให้ต้นไม้ในไซบีเรีย 80 ล้านต้นล้มพร้อมกันในคืนเดียว โดยไม่ทิ้งหลุมอุกกาบาตไว้แม้แต่แห่งเดียว ก่อนอื่นต้องเข้าใจสถานที่ก่อนครับ ไซบีเรียกลางในปี 1908 คือพื้นที่ป่าสนที่ใหญ่ที่สุดในโลก ห่างไกลจากเมืองใหญ่หลายร้อยกิโลเมตร ไม่มีถนน ไม่มีรถไฟ มีแต่ชนพื้นเมืองชาวอีเวนกิที่เลี้ยงกวางเรนเดียร์และนักค้าขายที่กระจายตัวอยู่ห่างๆกัน มันคือสถานที่ที่ถ้าเกิดอะไรขึ้น โลกภายนอกจะไม่รู้เลยเป็นเวลานาน และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆครับ เช้าวันที่ 30 มิถุนายนราว 7 โมงเช้า ชนพื้นเมืองอีเวนกิและชาวรัสเซียที่ตั้งถิ่นฐานอยู่แถบทะเลสาบไบคาล เห็นแสงสีน้ำเงินสดใส พุ่งข้ามท้องฟ้า สว่างเกือบเท่าดวงอาทิตย์ ทิ้งรอยควันบางๆยาวพาดฟ้าไว้เบื้องหลัง นักบินไม่มีเครื่องบินไม่มีจรวดไม่มีในยุคนั้นแล้วมันคืออะไรจากนั้นราว7 นาทีต่อมาเกิดเสียงดังระเบิดสนั่นที่คนได้ยินไกลออกไปกว่า 1,000 กิโลเมตรแรงกระแทกพัดประตูและหน้าต่างหลุดออกจากกรอบในหมู่บ้านที่อยู่ห่างหลายร้อยกิโลเมตรคลื่นแรงระเบิดพัดผู้คนออกจากที่นั่งม้าพากันล้มลงผู้คนแตกตื่นคิดว่าวันสิ้นโลกมาถึงแล้วชาวอีเวนกิคนสูงอายุบางคนรีบสวมเสื้อผ้าที่ดีที่สุดเพื่อเตรียมตัวตายหนึ่งในชาวอีเวนกิที่อยู่ใกล้จุดระเบิดที่สุดถูกแรงระเบิดพัดปลิวไปชนต้นไม้ห่างออกไปกว่า12 เมตรกระดูกแขนหักเขาเสียชีวิตในเวลาต่อมากวางเรนเดียร์หลายร้อยตัวในพื้นที่ใกล้จุดระเบิดตายหมดและในป่าเงียบสนิทมีแต่เสียงต้นไม้ที่กำลังลุกไหม้สถานีวัดแรงสั่นสะเทือนทั่วโลกรวมถึงในอังกฤษและเยอรมนีบันทึกคลื่นแผ่นดินไหวจากเหตุการณ์นี้ได้คลื่นความดันบรรยากาศวนรอบโลกถึง2 รอบพื้นที่ที่ถูกทำลายกว้างกว่า 2,000 ตารางกิโลเมตรใหญ่กว่ากรุงลอนดอนทั้งเมืองต้นไม้80 ล้านต้นล้มพร้อมกันโดยทุกต้นหันไปในทิศทางเดียวกันเหมือนถูกอะไรบางอย่างกวาดจากข้างบนลงมาแต่ที่แปลกที่สุดคือไม่มีหลุมอุกกาบาตไม่มีซากหินไม่มีโลหะไม่มีอะไรตกลงมาเลยแล้วอะไรกันแน่ที่ทำให้เกิดเรื่องนี้โลกภายนอกแทบไม่รู้เรื่องนี้เลยครับเพราะในปี 1908 รัสเซียกำลังวุ่นอยู่กับปัญหาการเมืองหนังสือพิมพ์รายงานข่าวนี้สั้นมากแล้วก็หายไปนักวิทยาศาสตร์คนแรกที่เดินทางไปสำรวจพื้นที่จริงคือลีโอนิด คูลิกนักแร่วิทยาชาวรัสเซียเขาไปถึงที่นั่นในปี 1927 หรือ 19 ปีหลังเหตุการณ์เมื่อคูลิกเข้าไปในพื้นที่สิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาตกใจมากต้นไม้ล้มเป็นแนวรัศมีออกไปทุกทิศทางเหมือนลวดลายบนนาฬิกาจุดศูนย์กลางการระเบิดชัดเจนแต่แปลกมากตรงกลางสุดต้นไม้ยังยืนต้นอยู่เพียงแต่ถูกลอกเปลือกและกิ่งก้านออกหมดเหมือนถูกความร้อนรุนแรงจากด้านบนโดยตรงและไม่มีหลุมอุกกาบาตที่ไหนเลยคูลิกใช้เวลาหลายปีค้นหาเชื่อว่าต้องมีอุกกาบาตฝังอยู่ใต้ดินหรือในทะเลสาบแถวนั้นแต่ไม่พบอะไรเลยทำไมถึงไม่มีหลุมอุกกาบาตคำตอบที่วิทยาศาสตร์ยอมรับในปัจจุบันคือสิ่งที่ระเบิดนั้นไม่เคยแตะพื้นดินเลยมันระเบิดในอากาศที่ความสูงประมาณ 5-10 กิโลเมตรเหนือพื้นดินเรียกว่า Air Burst หรือการระเบิดในอากาศซึ่งจริงๆแล้วน่ากลัวกว่าการตกลงพื้นดินตรงๆเสียอีกเพราะแรงระเบิดกระจายออกด้านล่างอย่างสม่ำเสมอครอบคลุมพื้นที่กว้างขวาง
แทนที่จะสร้างหลุมลึกจุดเดียวแต่คำถามที่ใหญ่กว่าคือมันคืออะไรทฤษฎีหลักที่นักวิทยาศาสตร์ถกเถียงกันมาตลอด117 ปีมีอยู่ด้วยกันหลายทฤษฎีครับทฤษฎีแรกอุกกาบาตหินหรือ Stony Asteroid ขนาดประมาณ 50-100 เมตรพุ่งเข้าชั้นบรรยากาศด้วยความเร็วประมาณ 54,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความร้อนรุนแรงมากจนมันระเบิดสลายตัวในอากาศก่อนแตะพื้นชิ้นส่วนย่อยสลายจนหายไปเกือบหมดนี่คือทฤษฎีที่นาซาและนักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ยอมรับในปัจจุบันทฤษฎีที่ 2 ดาวหางไม่ใช่อุกกาบาตดาวหางส่วนใหญ่ประกอบด้วยน้ำแข็งและฝุ่นระเบิดในอากาศได้ง่ายกว่าและไม่เหลือซากให้ค้นหาทฤษฎีนี้อธิบายได้ดีว่าทำไมถึงไม่มีชิ้นส่วนเหลืออยู่เลยแต่การศึกษาล่าสุดพบอนุภาคโลหะขนาดจิ๋วในดินของพื้นที่ซึ่งชี้ให้เห็นว่ามันมีโลหะมากกว่าดาวหางทั่วไปทฤษฎีที่ 3 อุกกาบาตเหล็กที่พุ่งผ่านชั้นบรรยากาศโลกในมุมเฉียงมากแล้วพุ่งกลับออกไปสู่อวกาศทฤษฎีนี้ตีพิมพ์ในปี 2024 โดยนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยไซบีเรียนเฟเดอรัลมันน่าสนใจมากครับเพราะถ้าถูกต้องแปลว่าตุงกุสกาคือการเฉี่ยวของโลกกับวัตถุขนาดมหึมาไม่ใช่การพุ่งชนตรงๆและวัตถุนั้นยังคงโคจรอยู่ในระบบสุริยะจักรวาลพลังงานจากการระเบิดนักวิทยาศาสตร์ประเมินว่าอยู่ระหว่าง 10-15 เมกะตันของ TNT นั่นคือมากกว่าระเบิดนิวเคลียร์ที่ทิ้งลงฮิโรชิมาประมาณ 1,000 เท่าลองจินตนาการว่าถ้าเหตุการณ์นี้เกิดเหนือกรุงลอนดอนหรือโตเกียวหรือกรุงเทพมหานครแทนที่จะเป็นป่าในไซบีเรียผลที่ตามมาคือสิ่งที่เรียกว่าการสิ้นสุดของอารยธรรมในพื้นที่นั้นแต่ยังมีอีกหนึ่งรายละเอียดที่ซ่อนอยู่ครับที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงในคืนหลังเหตุการณ์ท้องฟ้าทางตอนเหนือของยุโรปรวมถึงอังกฤษเยอรมนีสแกนดิเนเวียและรัสเซียตอนกลางสว่างผิดปกติจนสามารถอ่านหนังสือได้กลางดึกโดยไม่ต้องใช้ไฟท้องฟ้าส่องสว่างด้วยแสงสีส้มและเงินเป็นเวลาหลายคืนติดต่อกันนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าอนุภาคที่กระจัดกระจายจากการระเบิดลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศสูงแล้วสะท้อนแสงอาทิตย์ลงมาในเวลากลางคืนคนในลอนดอนเห็นแสงจากตุงกุสกาโดยไม่รู้ว่ามันคืออะไรปัจจุบันเรามีเครื่องมือตรวจจับวัตถุใกล้โลกที่ดีขึ้นมากครับ NASA มีโปรแกรม Eyes on Asteroids ติดตามวัตถุอันตรายใกล้โลกอยู่ตลอดเวลาและปี 2016 สหประชาชาติกำหนดให้วันที่ 30 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันแอสเตรอยด์สากลเพื่อระลึกถึงเหตุการณ์ตุงกุสกาและสร้างความตระหนักรู้เรื่องภัยคุกคามจากอวกาศเหตุการณ์แบบตุงกุสกาคาดว่าจะเกิดขึ้นในโลกโดยเฉลี่ยทุกๆหลายร้อยปีครั้งนักวิทยาศาสตร์บอกว่าเราโชคดีมากที่มันเกิดเหนือป่าร้างในไซบีเรียถ้าเส้นทางของมันเปลี่ยนไปเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนหรือหลังโลกกำลังหมุนอยู่มันอาจระเบิดเหนือเมืองใหญ่แต่ที่น่าคิดที่สุดครับแม้ผ่านมา117 ปีเราก็ยังไม่รู้ 100% ว่ามันคืออะไรเราพบอนุภาคขนาดจิ๋วในดินเราพบรอยต้นไม้ล้มเราพบหลักฐานการระเบิดในอากาศแต่ไม่มีชิ้นส่วนหลักเหลืออยู่ให้พิสูจน์บางทีคำตอบหนีไปพร้อมกับการระเบิดกลายเป็นไอระเหยที่กระจายไปในชั้นบรรยากาศบางทีคำตอบยังโคจรอยู่ที่ไหนสักแห่งในระบบสุริยะและบางทีมันจะกลับมาอีกครั้งวันที่ 30 มิถุนายน 1908 พิสูจน์ว่าจักรวาลไม่ได้สงบนิ่งและโลกของเราก็ไม่ได้ปลอดภัยจากมันเสมอไปถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับจะได้ไม่พลาดแฟ้มลับที่เราจะเปิดในตอนต่อไปขอบคุณที่ดูจนจบครับแล้วเจอกันใหม่ที่ Unknown Files